เราจะมาลองทำแซนด์วิชโบราณก็จะมาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าก็ส่วนผสมอย่างแรกนะคะก็คือแช่ไข่แดงเราใช้2 ฟองนะคะแช่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือเท่านี้ก็หลังจากนั้นนะคะใส่น้ำตาลทรายนะคะ1/3ของถ้วยกาแฟเล็กๆไม่มีเครื่องวัดอ่ะเอาชึบแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่มายองเนสเนี่ยนะคะ1/3ถ้วยกาแฟอันนี้มายองเนสแล้วหลังจากนั้นก็นมข้นหวานทุกคนเคยทำแบบนี้ไหมแต่มันจะออกเร็วขึ้นเด็ดเข้ามาอย่างนี้เลยจึงอุ้ยมันดูเยอะมากเลยสำหรับกิน2 คนมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็คนเพื่อทำให้ละลายเร็วขึ้นนะคะเราจะใช้น้ำร้อนช่วยทำให้ละลายเร็วขึ้นแต่ทุกคนเราอะลืมซื้อหมูหยองมาแล้วก็เลยมีแค่โบโลน่าอยู่ไหนอะโบโลน่าอยู่ไหนยังไม่ละลายนะคะทุกคนขอบคุณค่ะโบโลน่าจากเซเว่นแช่นขาดหมูหยองไปมันก็เป็นแซนด์วิชโบราณยากมากๆเลยใส่โอเคเริ่มโอเคแล้วทุกคนน่ากินมากโอเคเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ2 ช้อนพริกไทยป่น1 ช้อนปวดแขนอ่ะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บใส่สีผสมอาหารนะคะติดยังโอเคสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ไก่นะคะเป็นแบบผงเสร็จเท่านี้นิดเดียวสีเข้มขึ้นมานิดหน่อยสีสวยน่ากินมากขอลองชิมได้อยู่โอเคหลังจากนั้นในสูตรเขาให้ใส่น้ำมันด้วยอ่ะแต่แบบเขาใส่น้ำมันกันน่ากลัวมากเลยอ่ะแต่เราก็จะ
ใส่น้ำมันซึ่งคนแล้วก็ใส่น้ำมันอีกน้ำมันลงไปมันก็จะทำให้น้ำซอสแซนด์วิชของเราข้นขึ้นนะคะว้าวตื่นเต้นมากโชว์โอเควางไว้แล้วเราก็จะมาเริ่มใส่แซนด์วิชกันเลยนะคะจะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์2 แผ่นก่อนทาน้ำซอสสลัดของเราลงไปว้าวรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเอาโบโลน่าวางไว้ยั่วแล้วก็โบโลน่าวางปุ๊บอีกแผ่นหนึ่งเป็นตัวเชื่อมโบโลน่าประกบทาอีกหลังจากนั้นก็วางประกบโอเคเราจะทำการหั่นแซนด์วิชที่เราได้ประกบกันเรียบร้อยแล้วช่ำมากช่ำกินเลยอร่อยจะทำกินนะทุกคนง่ายแล้วก็อร่อยมากบ๊ายบายจบแล้วแค่นี้แหละ